จริงๆตอนแรกคุณแม่ไม่อยากให้เข้ามายุ่งในโรงงานเพราะว่าด้วยเราเป็นผู้หญิงลูกผู้หญิงคุณแม่ก็จะเป็นห่วงนะคะมันเหนื่อยต้องคุมทั้งโรงงานคุมทั้งคนคุมทั้งคุณภาพสินค้าคุมทั้งการซัพพลายของเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะมันต้องคุมเยอะมากคุณแม่ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากให้ทำช่วงที่มาทำก็จะมีสินค้าจากจีนเข้ามาแล้วก็มีโควิดอีกอันนี้หนักเลยค่ะพอโควิดปุ๊บปิดประเทศทุกอย่างมันก็ชัตดาวน์หมดเป้าหมายของเราคืออันดับแรกคือเราต้องคงคุณภาพและมาตรฐานของเราเอาไว้แล้วก็อีกอันนึงคือเราจะมีการเอานวัตกรรมของเราเข้ามาเพิ่มเปลี่ยนตลาดจากเดิมหาตลาดใหม่ตอนนี้ของโรงงานเราจะมีแอนตี้แบคทีเรียสามารถยับยั้งการเกิดแบคทีเรียได้ถึง 99.99% แล้วก็แอนตี้ไวรัสแอนตี้มอสคิโตในอนาคตอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องใช้กันอยู่ทุกวันคงหนีไม่พ้นนี่เลยครับผ้าขนหนูไม่ว่าจะเช็ดตัวเช็ดหน้าเวลาอาบน้ำคุณผู้ชมอยากทราบไหมครับว่าผ้าขนหนูที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เขาทำกันยังไงวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูที่มาของผ้าขนหนูที่โรงงานผลิตผ้าขนหนูแห่งนี้ครับประวีภูบาการทอค่ะโอ้โหคุณเกศครับผ้าขนหนูที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเยอะมากๆเลยจริงๆแล้วผ้าขนหนูเนี่ยมีกี่ประเภทหรือมีกี่แบบครับงั้นขอแบ่งประเภทผ้าขนหนูตามการใช้งานของเราจะเป็นตัวนี้นะคะถ้าใช้ตามบ้านทั่วไปมันจะเป็นได้เดี่ยวใช้ได้เส้นเดียวในการทอลักษณะขนจะฟูและนุ่มน้ำหนักจะเบาซักและแห้งเร็วแสดงว่าตัวนี้ก็ซับน้ำได้ดีใช่เพราะเป็นคอตตอน 100% ครับอีกประเภทหนึ่งคือใช้ตามโรงแรมรีสอร์ทโรงพยาบาลตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบได้คู่เป็นการใช้เส้นได้2เส้นในการมาถักทอขึ้นมาเป็นผ้าขนหนูตัวนี้ลองจับดูนะคะจะเนื้อจะหนาๆแน่นๆเปรียบเทียบกันปุ๊บจะเห็นถึงความแตกต่างกันเลยว่ามันตัวนี้จะแน่นกว่ามากใช่ค่ะโอ้โหคุณภาพดีมากๆเลยครับแล้วอย่างนี้พักประวีภูวการทอก่อตั้งมานานหรือยังครับตั้งแต่รุ่นอากงแล้วค่ะประมาณ60 ปีแล้วค่ะ60 ปีใช่จากอากงปุ๊บมาเป็นรุ่นคุณแม่แล้วก็จะเป็นรุ่นเกศแล้วก็รุ่นน้องสาวช่วยกันทำจริงๆตอนแรกคุณแม่ไม่อยากให้เข้ามายุ่งในโรงงานพอคุณแม่ทำมาแล้วคุณแม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเพราะว่าด้วยเราเป็นผู้หญิงลูกผู้หญิงคุณแม่ก็จะเป็นห่วงนะคะมันเหนื่อยต้องคุมทั้งโรงงานคุมทั้งคนคุมทั้งคุณภาพสินค้าคุมทั้งการซัพพลายของเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะมันต้องคุมเยอะมากคุณแม่ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากให้ทำแล้วพอเราได้มาทำเต็มที่เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยจริงค่ะ แต่มันดีนะคะมันเหมือนกับเราก็แบบคุกคีมาตั้งแต่เด็กอะตื่นมาก็เจอผ้าขนหนูมาตลอดใช่แล้วมันยากแค่ไหนครับมันต้องค่อยๆเรียนรู้ในทุกๆวันและต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆในทุกๆวันแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับในช่วงจังหวะที่เรามาทำตรงนี้ช่วงที่มาทำก็จะมีสินค้าจากจีนเข้ามาแล้วก็มีโควิดอีกทุกอย่างมันก็ชัตดาวน์หมดแล้วเราทำไงครับตอนนั้นถ้าณช่วงโควิดตอนนั้นโรงงานเราจะแบบไม่ค่อยมีออเดอร์แล้วก็เลยเริ่มผลิตหน้ากากแล้วก็สักพักหนึ่งทุกคนต้องป่วยโรงพยาบาลเราซัพพลายผ้าขนหนูเราเข้าโรงพยาบาลเพราะณช่วงโควิดนะเวลานั้นผ้าขนหนูทุกผืนเขาใช้ปุ๊บแล้วเขาทิ้งเขาไม่เก็บมาใช้ใหม่มันก็เป็นช่องทางของเราในการทำให้เรารอดพ้นวิกฤตโควิดมาได้แต่ตอนนี้ผมอยากรู้ถึงวิธีการผลิตผ้าขนหนูแล้วครับคุณเกศครับการผลิตเป็นยังไงพาผมไปชมได้ไหมครับได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการผลิตเดี๋ยวเกศขอให้น้องสาวเกศคุณทิพย์ที่เป็นกูรูรู้เรื่องขั้นตอนการผลิตของผ้าขนหนูตั้งแต่ต้นจนจบมาแนะนำคุณนัทนะคะได้เลยครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมอยากรู้ขั้นตอนของการผลิตผ้าขนหนูแล้วครับได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนการผลิตผ้าขนหนูเนี่ยเป็นยังไงตั้งแต่ขั้นตอนแรกกว่าจะมาเป็นผ้าขนหนูขออนุญาตนำทางผมนะครับเชิญครับ
ครับ โรงงานใหญ่มาก โชคดีมากครับวันนี้ที่ได้มาที่นี่ ค่ะยินดีค่ะ ทีนี้ผมอยากจะให้คุณพีทเนี่ยได้เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าขั้นตอนการผลิตผ้าขนหนูผืนนึงเนี่ยมีขั้นตอนแต่ต้นยังไงบ้างครับ ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะต้องเลือกแหล่งของตัวเส้นได้ก่อน ว่าเราอยากได้แหล่งเส้นได้ที่มีคุณภาพมาผลิตเพื่อให้คนไทยใช้นะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องเลือกโรงงานว่าโรงงานไหนเนี่ยมีกระบวนการผลิตเส้นได้ที่ได้มาตรฐานนะคะ เราก็จะเลือกแหล่งอยู่ประมาณ3แหล่งที่นำเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอินเดียปากีหรือว่าเวียดนาม ทำไมต้องเป็น3ประเทศนี้ครับ เพราะว่า3ประเทศเนี่ยโรงงานที่เราเลือกเจาะลึกลงไปอีกอะค่ะก็จะเป็นโรงงานที่นำฝ้ายเนี่ยมาจากอเมริกา เนื่องจากว่าอเมริกาเนี่ยจะเป็นแหล่งปลูกฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้ แล้วก็เป็นเส้นได้ที่เป็นเส้นได้ยาวค่อนข้างที่จะมีคุณภาพดี คัดคุณภาพตั้งแต่ต้นเลย ใช่ค่ะใช่ โอ้โห ค่ะ สุดยอดมากครับ แล้วหลังจากที่เราได้คัดเลือกนะครับผมคุณภาพตั้งแต่ขั้นตอนแรกเส้นได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อค ก็ รับ คือเขาจะนำเข้ามาเป็นลูกได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะสงสัยว่าเอ๊ะผ้าขนหนูมันเป็นผืน ครับ เราเป็นเส้นได้แบบเนี้ยมันทำยังไงถึงพอเป็นผืนออกมา ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเข้าเอาเส้นได้เนี่ยเข้าเครื่องวับก่อน ครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเครื่องวับเนี่ยเราก็จะมีการคำนวณสูตรว่าผ้าไซส์นี้จะใช้เส้นได้จำนวนกี่ลูกนะคะแล้วก็จะแยกย่อยลงไปอีกว่าผ้าขนหนูของเราเนี่ยเป็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะมีได้เดี่ยวกับได้คู่ ครับ ดังนั้นถ้าเป็นผ้าได้เดี่ยวเนี่ยเส้นได้ที่เลือกเข้ามาเนี่ยก็จะต้องเป็นเส้นได้เส้นเดียว อืม แต่ว่าถ้าเป็นเส้นได้คู่ผ้าโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเอาเส้นได้เดี่ยวเนี่ยไปตีทวิสต์พอตีเกลียวทวิสต์เนี่ยเราก็จะต้องดูคุณภาพอีกว่าตีเกลียวทวิสต์ต้องกี่เกลียว ผ้าขนหนูที่เราใช้กันประจำวันก็คือได้เดี่ยว เราตอบผืนนะครับ เราใช้ได้เดี่ยวกี่ม้วน คือได้เดี่ยวเนี่ยมันจะแยกลงไซส์อีกว่ามีไซส์ผ้าเช็ดผง15-30 นิ้ว ผ้าเช็ดตัว24-48แล้วก็ไซส์กลางไซส์ใหญ่ ดังนั้นแต่ละไซส์เนี่ยเส้นได้ที่ใช้เนี่ยปริมาณเส้นได้ก็แตกต่างกันลงไปอีก ครับ ใช่ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องทอเราเนี่ยหน้ากว้างเครื่องทอเท่าไหร่ ครับ เครื่องทอนี้ทอได้ปริมาณกี่ผืน ครับ เส้นได้ปริมาณก็จะแตกต่างกันไป แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อครับ หลังจากที่เส้นได้แต่ละเส้นเนี่ยเข้าเครื่องวับลงลูกบีมเรียบร้อยใช่ไหมคะลูกบีมด้านเนี่ยค่ะ เราก็จะยกขึ้นไปเครื่องใสแล้วก็คือเขาจะดึงเส้นได้เนี่ยยาวๆผ่านลูกกิ้งรีดไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็เข้าลูกบีมด้านหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้ากัน ได้ ได้ ครับ สมมติว่าถ้าเป็นผ้าได้เดี่ยวเนี่ยเราก็จะต้องใช้แป้งเพื่อทำให้เส้นได้เนี่ยมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ครับ แต่ถ้าทำเป็นผ้าขนหนูได้คู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่แป้ง อืม แล้วก็รีดผ่านลูกบีมอันเนี้ยก็จะเป็นลูกบีมที่ทำความร้อนเขาก็จะม้วนเปิดเครื่องม้วนแล้วก็จะคือม้วนเข้าลูกบีมตัวนี้ หลังจากเข้าลูกบีมตรงนี้เรียบร้อยอะค่ะ เราก็จะไปขึ้นเครื่องทอแล้วเราก็ต้องแยกอีกทีนึงว่าลูกบีมลูกเนี่ยเป็นได้บนหรือได้ล่างเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องทอผ้ากันต่อเลยค่ะ รบกวนพาผมไปด้วยนะครับ ได้เลยค่ะ คุณพีทครับ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งถูกต้องไหมครับ ใช่ค่ะขั้นตอนนี้คือจะเป็นขั้นตอนเครื่องทอผ้าที่จะทำให้ผ้าเนี่ยจากเส้นได้ที่อยู่ในลูกบีมใช่ไหมคะออกมาเป็นผ้าขนหนูแล้วค่ะใช่เครื่องทอเนี่ยจะประกอบด้วยได้บนกับได้ล่าง ครับ ก็คือตัวได้ล่างเนี่ยคือเป็นได้ยืนเส้นตรง อืม ๆแต่ตัวได้บนเนี่ยจะเป็นตัวทำขน แล้วอย่างนี้ ค่ะ ทำไมต้องทำให้เป็นขนขึ้นมา เวลาเช็ดตัวค่ะ มันมีขนนะคะมันจะรู้สึกนุ่ม เวลาเสื้อผ้าอย่างเงี้ยจับแล้วมันจะสักๆใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่พอมีขนเนี่ยพอเช็ดตัวปุ๊บตัวขนเนี่ยจะแบบไปซับน้ำแล้วก็จะรู้สึกว่าเวลาสัมผัสกับตัวค่ะ มันจะนุ่ม อืม ใช่ค่ะ ก็เหมาะกับการใช้งาน ถูก เวลา ต้ เรา อง อาบน้ำเช็ด ใช่ หน้าก็คือสับน้ำ ซับน้ำได้ดีเลยค่ะ ตัวคอตตอนร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากทอเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะไปฟอกย้อมตามการใช้งานของลูกค้าว่าลูกค้ากลุ่มโรงพยาบาลต้องการสีขาว กลุ่มโรงแรมต้องการสีขาว หรือกลุ่มที่เป็นบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะมีพวกแบบสีของบริษัทขึ้นอยู่กับงานของลูกค้าเลยใช่ค่ะหลังจากเราฟอกย้อมด้านหลังเรียบร้อยสลัดแห้งหมาดๆเรียบร้อยนะคะ ครับ มาแล้วก็จะเข้าตู้อบ เพื่อเอาทำให้ผ้าขนหนูอะค่ะ แห้งสนิทจริงๆ แต่อันเนี้ยมันก็คือจะแห้งในระดับหนึ่ง หลังจากอบเรียบร้อยเนี่ยก็จะไปต่อที่เครื่องรีดกัน
ก็คือหลังจากอบผ้าใช่ไหมคะ เราก็จะมาที่เครื่องรีด อ๋อ รีดผ้าอีกทีหนึ่งค่ะ ผมสงสัยนิดนึงครับ อบยังไม่พอเหรอครับทำไมต้องมารีดต่อ คืออบบางทีอะค่ะ ผ้าด้านในเนี่ยมันแห้งไม่สนิทจริง ครับ ๆ ดังนั้นเราจะต้องมารีดหนึ่งเพื่อให้ผ้าเนี่ยแห้งสนิทจริงๆสองเพื่อทำให้ผ้าเนี่ยมันมีความเรียบ ขออนุญาตจับได้หนึ่งได้ จับ ไหม ได้ ค เล รับ ยค่ะผ้าก็คือยังร้อนอยู่ โอ้ แล้วก็จะแห้งสนิท ม มากจริงๆใช่ จากขั้นตอนการทอเมื่อสักครู่นี้มาสู่ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับ ผ้าเนี่ยหลังจากอบหลังจากรีดเรียบร้อยก็จะมาตัดเย็บหัวท้าย เย็บหัวท้ายเพื่อเก็บรายละเอียดของผ้า แล้วก็ทำการ QC พอ QC เสร็จเราก็จะแยกแพ็คส่งตามความต้องการของลูกค้า โอ้โห วันนี้ผมได้เห็นขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบข ค่ะ องการผลิตผ้า ค่ะ ขนหนู มันไม่ง่ายเลยนะครับคุณ ใช่ พีท ขั้นตอนมันเยอะมากค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆ ค่ะ นะครับ ที่มาเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ผมฟังขอบพระคุณครับ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ One hour later. คุณเกศครับ ในขบวนการผลิตอะไรที่เป็นไฮไลท์หรือมีนวัตกรรมอะไรที่นำมาใช้ไหมครับ ตอนนี้ของโรงงานเราจะมีแอนตี้แบคทีเรียมันเป็นสารเคลือบลงบนผ้าขนหนูที่ช่วยป้องกันและยับยั้งการเกิดแบคทีเรียบนผ้าขนหนู ตัวนี้เรามีการทดลองแล้วสามารถยับยั้งการเกิดแบคทีเรียได้ถึง 99.99% สำหรับการซัก 30 วอชพอหลังจาก 30 ครั้งในการซักไปแล้วเนี่ย การป้องกันเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่หายไปเลยนะ ยังอยู่ ยังอยู่ แต่คือน้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ ตอนนี้ยังมีเหมือนกับเรามีคู่ค้าในการนำสารเคมีเข้ามา ตอนนี้เลยช่วยกันคิดค้นโปรดักต์ตัวใหม่ก็คือจะเป็นสารแอนตี้ไวรัส ครับ ที่จะมาใส่บนผ้าขนหนู แล้วมัน นะ เป็นยังไงครับ ตัวนี้คือสารแอนตี้ไวรัสตัวเนี้ยค่ะ เวลาสมมติอย่างตอนเนี้ยไข้หวัดระบาดใช่ไหม ครั คะ บ อย่างเด็กหรือผู้ป่วยที่ใช้ไอหรือจามลงบนผ้าขนหนูปุ๊บไอตัวสารที่อยู่บนผ้าขนหนูที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไปยับยั้งกำจัดหรือฆ่าไวรัสตัวนี้ไม่ให้แพร่กระจายต่อไป โหล้ำขนาดนี้ แล้วอย่างนี้มีที่ปรึกษาหรือมีตัวช่วยไหมครับคุณเกศ มีแน่นอนค่ะ โดยผู้ที่ช่วยเหลือเราหลักๆ ก็จะเป็นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ครับ ดีพร้อมนะคะ ที่เขาช่วยผู้ประกอบการด้านสิ่งทอ คือตอนนี้สิ่งทอเราเป็นขาลงใช่ไหมคะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมของเราเนี่ยก็มีโครงการช่วยผู้ประกอบการหลาย ๆ เรื่อง ครับ อย่างของโรงงานเนี่ยได้เข้าร่วมของกรมเกี่ยวกับเรื่องของการลดต้นทุน ครับ ลดต้นทุนการผลิต อย่างของเราใช้เชื้อเพลิงก็เปลี่ยนมาใช้เป็นเศษกะลาปาล์ม ช่วยลดต้นทุนทางด้านการผลิต แล้วก็ ครับ ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย อีกตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของโลจิสติกส์ซัพพลายเชนในกระบวนการผลิตในโรงงาน ครับ ที่ทำยังไงให้ประหยัดเวลามากที่สุด ใช้คนน้อยที่สุดอะไรเงี้ยค่ะทำให้โรงงานเราสามารถเซฟต้นทุนไปได้เยอะมาก ถ้าคุณเกศได้วางเป้าหมายในอนาคตไว้ยังไงบ้างครับ เป้าหมายของเราคืออันดับแรกคือเราต้องคงคุณภาพและมาตรฐานของเราเอาไว้ใช่แล้วก็อีกอันนึงคือเราจะมีการเอานวัตกรรมของเราเข้ามาเพิ่มเปลี่ยนตลาดจากเดิมหาตลาดใหม่ ครับ อืม ถือว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพ ค่ะ สินค้าให้ดีมากขึ้น ใช่ค่ะ แล้วอะไรคือหมัดเด็ดของพักปวีภูวการทอครับ อย่างที่คุณนัทรู้แล้วว่าเราเป็นโรงงานผลิตที่ครบวงจร ครับ ตั้งแต่เอาเส้นได้เข้ามาจนฟอกย้อม จนทุกอย่างแพ็กเกจจิ้งคือเราสามารถทำเสร็จอยู่ในที่เดียวกันเป็น one stop service ฉะนั้นลูกค้าสามารถสั่ง OEM กับทางโรงงานได้ ลูกค้าต้องการขนาดผ้าขนาดไหน ครับ สีอะไรหรือจะต้องการทำแบรนด์เป็นของตัวเอง ติดแบรนด์ของตัวเองก็สามารถสั่งผลิตกับเราได้ บอกความต้องการได้หมด ได้ ทุกอย่าง ใช่ ทุกรายละเอียดทุกขั้นตอน ใช่แล้วเราก็จะมาปรึกษาเหมือนกับพูดคุยกันว่า มีนวัตกรรมอะไรที่อยากใส่เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้มีแอนตี้แบคทีเรียแอนตี้ไวรัสแล้วก็อาจจะมีแอนตี้แบบมอสคิโตในอนาคตอีกอะไรอย่างนี้ ลูกค้าสามารถสั่งผลิตกับเราได้ค่ะ และนี่คือเรื่องราวของผ้าขนหนูที่มีให้เลือกหลากหลาย เต็มไปด้วยรายละเอียด ความใส่ใจ จากพักปวีภูวการทอ